มีใครจะพูดว่าเป็นแบบนี้มันดีแค่ไหนไม่ต้องแปลกใจจะเห็นเธอกับใครเขาก็แค่เพื่อนกันที่พูดออกมาก็เพื่อตัวเองทั้งนั้นก็เพิ่งเข้าใจว่าเธอจะสาซ้ำฝันรู้สนุกไม่ไปเล่นที่อื่นไปไม่ไกลๆไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้วถ้าจะไม่ใช่ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไมไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงต้องพอเสียทีถ้าจะไม่ใช่ก็ไม่ต้องยืนกันแบบนี้เหนื่อยทั้งทีไม่ได้ก็ไม่เอาเวลาของฉันมีค่ากว่าเธอให้ใครที่ให้เธอไปเพราะคิดว่าเธอสำคัญแต่พอได้แล้วก็เพิ่งจะเข้าใจว่าไม่คุ้มเลยบางทีผ่านหน้าก็ให้เธอไปแล้วกันคนไม่มีใจยังไงก็ไปสักวันไม่รู้สนุกไหมไปเล่นที่อื่นไป